ช่องสิทธิ์แฟมิลี่นะครับวันนี้ผมมีของเล่นมาใหม่ด้วยจะเป็นอะไรมาดูกันครับมาเปิดกันแล้วอะไรนะคืออะไรนะว้าวเห็นไหมคืออะไรลูกกิ้งออกกำลังกายครับผมประกอบกันแล้วเขามีที่รองขาด้วยหมดแล้วเหรอหมดแค่นี้เหรอหมดแล้วเข้าไปไหนโอ้นี่ไงประกอบกันแล้วป้าประกอบง่ายจังเสร็จแล้วครับเราลองเทสกันไหมอ้วกแตกไหมเนี่ยเพิ่งกินข้าวอยู่นะต้องลองเทสใช่ไหมเทสก็ได้โอ้โหตายเนี่ยโอ้ยโอ้โหคนนี้กินข้าวยังอิ่มอยู่ลองดูนะครับโอ้ยยืนขาพอแล้วครับผมเรามาดูกันครับว่าน้ำหนักเราจะลงกิโลกันนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามนะครับไปแล้วบ๊ายบาย